วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าเด็กบ้านเราอยู่วันๆทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูครับวันหนึ่งนี่คุณทำอะไรบ้างครับเขาบอกว่าเขาดมครับแล้วดมแล้วคุณทำอะไรอีกครับคุณดมต่อครับเขาบอกเขาดมต่อครับคุณคือเด็กเปรตใช่ไหมครับไม่สนครับสรุปเขาคือเด็กเปรตวันนี้